สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับสวัสดีครับอีคิวซังสวัสดีครับ วันนี้อีคิวซังมาเปิดคลิปกันไกลมากเลยครับอยู่ที่ยอดดอยผ้าห่มปกนั่นเองแต่ยังไม่จนถึงยอดดอยจริงๆตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูง 1,900 กว่าเมตรนะครับประมาณ924โดยประมาณนะเราจะไปไหนอีกนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมลงดอยผ้าห่มปกกันนะครับแต่เราจะใช้เส้นทางไปทางเส้นบ้านเล็กในป่าใหญ่นั่นเองไปดิครับไปเลยเนาะเพราะว่าเส้นนี้มีน้ำตกให้คิวซังได้ดูด้วยไม่รู้ว่าจะได้เล่นถ้าน้ำเย็นเกินไปก็อาจจะไม่ได้เล่นแต่ถ้าน้ำไม่เย็นก็จะให้คิวซังเล่นนะระหว่างทางกลับถ้าน้ำมันนี่เล่นได้โอเคได้นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณลานกลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกหรือว่าลานกลางเต็นท์กิ่วลมนั่นเองนะครับนี่เป็นลานกลางเต็นท์ที่อันนี้กลางเต็นท์ผ้าห่มปกใช่ดอยผ้าห่มปกแต่จุดเนี้ยเขาเรียกว่ากิ่วลมลูกใช่นี่คือลานกลางเต็นท์นะท่านผู้ชมนี่บรรยากาศเขาว่าอะไรพ่อบรรยากาศยินดีต้อนรับสู่ดอยผ้าห่มปกครับนี่เรามาเที่ยวกันไกลเลยนะวันนี้ไกลมากจากลานกลางมาดอยผ้าห่มปกเนาะเราไปขึ้นด้วยเลยครับงั้นเราเดินทางเพื่อไม่การเสียเวลาไปดีกว่าครับน้องคิวซังเนาะดูว่าเส้นทางที่เราจะกลับแล้วก็เส้นทางที่เรามามันคนละเส้นทางกันนะแต่ที่แน่ๆเราจะลงไปทางเส้นอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกเหมือนกันแต่ว่าจะไปออกทางบ้านเล็กในป่าใหญ่นั่นเองไปเดินทางดีกว่าครับไปครับนี่นิดนึงอย่าเพิ่งไปนี่ครับรถเล็กสามารถขึ้นและลงดอยผ้าห่มปกได้นะครับดูสิรถเก๋งแบบนี้ขึ้นได้สบายเลยเนาะงั้นคำถามที่ว่ารถอะไรขึ้นได้บ้างตอบเลยว่าขึ้นได้หมดทุกอย่างเลยเนาะอีคิวสั่งเนาะไปกันดีกว่าไปกัน2 รอบแล้วไปโอเคท่านผู้ชมเราลงดอยกันดีกว่าครับเป็นไงบ้างอีคิวสั่งการมาเที่ยวดอยผ้าห่มปกของเราวันนี้เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยมากางเต็นท์เนาะวันนี้เราแค่มาดูทางขึ้นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะอีคิวซังเนาะนี่มีสายแคมเปอร์แวนแบบแบ็คแพ็คนี่ขึ้นมามอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยท่านผู้ชมดูว้าวสุดยอดไหมล่ะครับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาใช่แวนมอเตอร์ไซค์ขึ้นมากันเลยทีเดียวเนาะนี่โคตรดีอะเราจะไปไหนอีกวะตอนนี้เรากำลังจะลงดอยผ้าห่มปกครับเรากำลังจะเดินทางกลับดอยอ่างขางเองเราไปเล่นน้ำเลยรอดูแล้วกันนะว่าเราจะไปเล่นน้ำกันตรงไหนนะครับเดินทางกันต่อท่านผู้ชมตอนนี้เราก็จะทำการเลี้ยวไปทางบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับเพื่อที่จะเดินทางลงดอยผ้าห่มปกกันนะครับซึ่งระยะทางก็10 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับในการลงไปด้านล่างนะครับถนนค่อนข้างที่จะดีนะครับนี่เมื่อกี้เรามาแวะตรงจุดชมวิวจุดนี้นะครับชมบรรยากาศของดอยอ่างขางอีกฝั่งหนึ่งจุดนี้นะครับนี่เราจะเจอ3 แยกใหญ่ที่นี่นะท่านผู้ชมป้ายจะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับมันจะเป็นป้ายบอกเนาะดังนั้นสังเกตดีๆก็คือ3 แยกใหญ่ที่เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับไปทางนี้กันนะครับมันก็คือถนนหมายเลข3037นั่นเองนะครับ3037ใช่ครับแต่เส้นนี้ลักษณะถนนค่อนข้างที่จะมีใบสนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับช่วงนี้ก็ค่อยๆไปนะครับมันก็จะเป็นรถฝั่งขาลงแล้วนะท่านผู้ชมเราก็จะลงไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เมื่อกี้เราก็ขึ้นอย่างเดียวไม่คิดสั่งเนาะตอนนี้ก็ลงไปอย่างเดียวเลยนะครับถนนเส้นนี้น่าจะอยู่ในความดูแลของหมวดการทางของอำเภอฝางนะครับป่าค่อนข้างจะสมบูรณ์มากเลยครับเราใส่เกียร์2แล้วใช่ลงดอยก็เราก็จะปรับมาเป็นโหมดเมนนวลนะครับก็คือปรับเชนเกียร์ลงนะครับโดยให้ระบบเกียร์ช่วยในการลงดอยนะครับเพื่อไม่ให้รถเราลงเร็วจนเกินไปนั่นเองนี่คิวซังเวลาใช้งานเบรกเราก็จะไม่จำเป็นต้องเหยียบเบรกเยอะนะครับถ้าเหยียบเบรกเยอะก็เบรกเยอะเบรกก็จะไหม้แล้วก็เบรกไม่อยู่นะครับ
ลี้ยวซ้ายนะครับ เจอแยกตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายถ้าเราเลี้ยวขวาจะไปหน่วยจัดการต้นน้ำเนาะดังนั้นเราจะต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ที่ไปไหนอะ หน่วยจัดการต้นน้ำลูกก็อีกหน่วยหนึ่งของ ถ้าเราวันไหน อุทยาน วันไหนเราไปเล่นน้ำอ่ะ วันนี้แหละเนี่ยจะพาไปเนี่ย โอ้วันนี้เหรอ ใช่น้ำตกแม่แฮ โอ้โหอยากให้เล่นอ่ะ โอเค ถ้าให้เราถอนจริงเหมือนกันถ้าเราไม่ถอนจริงก็ยัง เปียก เรียกไม่ย้ำ ไม่ใช่ยำเปียกยำภาษาไทยใหญ่แปลว่าเปียก ถ้าเปรียบนี่ ถ้าเปียกถ้ายำภาษาไทยใหญ่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็แปลว่าอะไร เปรียบ ถูกต้องภาษาไทยใหญ่วันละคำเราสอนไหมครับท่านผู้ชมเราจะได้เรียนรู้ภาษาไทยใหญ่ไปด้วยเนาะภาษาไทยใหญ่วันละคำอย่างนี้ไหมน่าจะเวิร์กเนาะเช้านี้ที่ห่างๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาษาไทยใหญ่วันละคำถ้าจะไปไหน ภาษาไทยใหญ่ว่าไง จะไปไหนจะไปไหนภาษาไทยใหญ่ว่าไง ไปเที่ยว ไม่ใช่ ไหม ภาษาไทยใหญ่อ่ะจะไปไหน ไปดู ภาษาไทยใหญ่ก็จะพูดว่าติกาไหล วิธีการไล่ ใช่ก็คือจะไปไหน ฟังทันไหมท่านผู้ชม คุยเล่นกัน2 คนพ่อโลกครับ เพราะว่า ครับ ตัวเนี้ยนี่พวกเขาบาใช่ไหมอะไร พวกเขาบามันเกิด เมื่อวานท่านผู้ชมเมื่อวานเป็นวันเกิดอีคิวซังนะครับ ก็ใคร FC อีคิวซังก็อวยพรวันเกิดให้อีคิวซังหน่อยนะครับ เจ้าตัวบอกว่าวันเกิดผมครับ นี่ไงได้ปะนี่เด็ โอ้พี่ตะวันก็เลยเอาลูกประคำมาลูกสายสิญจน์มาให้น้องชายนะครับโอ้โหชอบถนนเส้นนี้จังเลยอ่ะเหมือนกับเราได้ขับรถผ่านป่าดงดิบยังไงอย่างนั้นเลยท่านผู้ชมดูกิ่งไม้นี่คือยื่นมาอยู่กลางถนนเลยนะเส้นนี้รถจะวิ่งน้อยหน่อยนะครับไม่ค่อยเยอะเหมือนเส้นหลักที่ใช้ขึ้นและลงนะครับคือเส้นที่เรามาขาขึ้นนะครับ ดังนั้นการเดินทางเราก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับเส้นนี้รถชาวบ้านก็ใช้งานสัญจรกันอยู่นะครับถนนก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับไม่มีหลุมไม่มีบ่อเลยนะครับถนนคอนกรีตแต่ว่าใบไม้ค่อนข้างที่จะเยอะถ้ามอเตอร์ไซค์ใช้เส้นนี้ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าใบไม้บวกกับความชื้นของดอยเนี่ยมันทำให้ถนนมันลื่นได้นะครับขาลงเราก็จะเลาะไปเรื่อยๆวันนั้นพ่อลงผิดทางลูก ฮะ พ่อตัดผิดทางไม่ได้ผ่านน้ำตกแม่แฮตัดลงโน่นน้ำตกปูหมื่นนะครับท่านผู้ชมผมนึกว่าโดนหลอกหลงทางซะละบอกว่าถามชาวบ้านลงไปทางนี้ได้ไหมเขาบอกว่าได้แป๊บเดียวถึงโอ้โหขับไปเกือบชั่วโมงกว่าถึงน้ำตกแล้วก็เดินเข้าไปคนเดียวนะฮะโคตรเสียวเหมือนกัน แปลกดีวันนั้นมาคนเดียวนะก็เลยจะไม่รู้สึกว่าการท่องเที่ยวเราจะเหงาหน่อยนะคิวซังเนาะ อ๋อพ่อไปทางอีกเหรอ ใช่ มันก็ไปได้นั่นแหละแต่ว่าเขาไม่นิยมไปกันเฉยๆครับถนนก็เหมือนจะค่อยๆเลาะเขาลงไปนะครับ ไม่ได้แบบลงไปอย่างเดียวนะเดี๋ยวช่วงข้างหน้าไม่แน่อาจจะเป็นช่วงที่ถนนลงต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเส้นนี้ผมก็ยังไม่เคยมาจนสุดถนนสักทีนะครับวันนั้นมาก็ตัดลงตัวหมู่บ้านแล้วก็เข้าน้ำตกปูหมื่นไปเลยไม่ได้แบบสุดไปออกบ้านเล็กในป่าใหญ่นะครับแถวนี้ต้นมะขี้หนูเยอะมากเลย โอ้โหมาขี้หมู ใช่มะขี้หนู มาขี้หนู หมายถึงก็แปลว่าอะไรนะแอปเปิลป่านั่นเองครับมีแสงส่องลอดต้นไม้มา อันนี้แดด ออกสวยดี วิไลอาทิตย์ออก พระอาทิตย์โอ้โหดู
ต้นไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมสุดยอดความอลังการของป่าผืนนี้ครับเขาลูกนี้ไม่มีทหารอยู่ประจำการนะครับ จะอยู่ประจำการก็หลังดอยไปเลยนะครับ แนวตะเข็บชายแดนเลยครับมันมีถนนที่วิ่งเลาะด้านหลังเขานะครับดอยพระห่มปกนี้ไปอีกเส้นหนึ่งเขาเรียกว่าเส้นทางยุทธศาสตร์ขึ้นไปทางสันจุนะครับแล้วก็ไปออกนู่นนะครับดอยลางที่ไม่อายนู่นเลยนะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะพาไปนะเส้นทางนั้นเส้นทางที่ตอนนี้ถนนน่าจะกลายเป็นถนนลูกรังไปแล้วล่ะไม่น่าจะเป็นถนนลาดยางแล้วนะครับไว้มีโอกาสก่อนเดี๋ยวค่อยพาอีคิวซังแว้นขึ้นไปน้องอีคิวซังเนาะ ครับ จะแว้นหรือว่าจะขับรถไป แว้นขึ้นไป เจ็บตูดแน่ๆเลยถ้าแว้นอ่ะ แว้นไหนอ่ะ แว้นขึ้นดอยสันจุ เดี๋ยวแว้นเอาเครื่องไปเหรอ ใช่ เอาเครื่องไปเลย ล็อกเครื่องไปเลยอยากขี่ล็อกเครื่องใช่ไหม ไหนกินทุกเครื่อง ลองสังเกตระยะทางแล้วก็ระยะเวลาดูนะท่านผู้ชมว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับคลิป2คลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยาวนะครับวายไปทางไหนเนี่ยบ้านเล็กในป่าใหญ่ไปทางนี้โอ้ทางนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวซ้ายนะไม่ใช่เลี้ยวขวาวันนั้นพอไปทางนี้ทางขวาจำได้ละเนี่ยแล้วก็ลงไปเลยโอ้โหจากดินถือว่าถนนปูนกลายเป็นถนนดินไปโดยปริยาย นี่น้ำตกนามาอื้นอยู่ตรงไหนเนาะน้ำตกนามาอื้นเนี่ยเขาบอกว่าเส้นเนี้ยมันมีน้ำตกที่เขาเรียกว่าน้ำไหลผ่านถนนเลยยี่คิวซังไม่รู้ว่าอยู่ตรงจุดไหนนะเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันหรือว่าจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยว้าวนี่ไงหรือว่าไม่ใช่ใช่หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าถูกต้องไหมไม่ใช่อันนี้แค่นี่ไงใช่นี่ไงน้ำตกท่านผู้ชมใช่ไหมคิวซังใช่น้ำตกอยู่นี่เองน้ำตกนามาอื้นหาที่จอดก่อนจอดตรงนี้แหละจอดรถก่อนนะครับท่านผู้ชมเจอน้ำตกปุ๊บอีคิวซังบอกแวะต้องจอดดูบรรยากาศน้ำตกของเราระวังป่าโทโน่นน้ำตกอยู่ข้างบนโน่นท่านผู้ชมนี่น้ำตกแรกนะหรือว่ามันมีอีกที่หนึ่งเพราะว่ามันมีอีกที่หนึ่งแน่ๆเลยลูกเราต้องไปหาอีกจุดหนึ่งละเพราะว่าน้ำตกมันจะอยู่ใกล้กว่านี้อีกไปแล้วก็ไปจุดนั้นดีกว่าเพราะว่าน้ำมันจะไหลผ่านถนนไปแบบนี้เลยนะน้ำตกจุดนั้นนะไปคิวซังจุดแรกก็ตื่นเต้นละเดี๋ยวถ้าไปเจอจุด2อีกจะตื่นเต้นกว่านี้อีกยอดโอเคอีกที่หนึ่งก็ใหญ่เยอะอย่างนี้แหละไปเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเดี๋ยวจะค่ำเดี๋ยวเราจะกลับบ้านถึงดึกแค่ที่นี่ก็ตื่นเต้นแล้วเนาะอีคิวซังเนาะแค่ที่นี่ก็ตื่นเต้นแล้วเนาะชอบไหมโอเคไปมันจะมีอีกที่หนึ่งเราไปดูกันอีกที่หนึ่งดีกว่าท่านผู้ชมโอ้ขับมาแป๊บเดียวเราเจอน้ำตกแล้วนะสุดยอดมากครับไปกันต่อนะครับก็ที่น้ำตกเมื่อกี้ไงลูกโดดแถวนี้คือตาน้ำท่านผู้ชมเนี่ยอีคิวซังแถวนี้ตาน้ำมันไหลซึมออกจากดินแล้วก็ไหลลงเป็นลำธารลงไปข้างล่างเราจะไปอีกที่หนึ่งที่น้ำตกอ่ะใช่โอ้มันยังมีอีกที่หนึ่งนะน้ำตกมีอีกที่หนึ่งก็พาไปดูรับรองว่ามันมี2ที่อ่ะใช่ภูเขาลูกนี้มีน้ำตกหลายที่เลยนะครับสามารถเขาไปเด่นเหรอเนี่ยเขามาทำอะไรกันไม่รู้เหมือนกันเขาก็มาตามวัวตามควายที่เขาเลี้ยงแถวนี้หรือเปล่าถ้าเราไม่ผิดนะก็จะมีวัวมีควายอยู่แถวนี้เนี่ยเขาก็จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันน่าจะเป็นควายน่าจะอยู่ในป่านี่แหละลูกไปกันต่อครับท่านผู้ชมชมบรรยากาศลงดอยพระห่มปกกันแบบยาวๆเลยนะครับสำหรับเส้นทางนี้นะเพราะว่า
ขาลงถ้าลงฝั่งนี้ผมว่าทางไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะแต่ระยะทางอาจจะไกลหน่อย เพราะว่าไปออกไม่อายแต่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเดินทางไปเชียงรายต่อนะครับ ก็คือใช้เส้นทางเนี้ยวิ่งยาวได้เลยนะครับ ก็จะวิ่งไปตัดออกถนนหมายเลข107เหมือนกันเลยนะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มนะครับว้าวที่สุดของการเดินทางขึ้นแล้วก็ลงโอ้มีดินขึ้นมาถมถนนอย่างแบบนี้ด้วย ตอนฝนที่ผ่านมาน้ำน่าจะเยอะนะครับไหลผ่านถนนแบบนี้เลยเอาขึ้นอีกแล้วอีคิวซังขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงเนาะเจอดินสไลด์ลงแบบนี้ด้วยไปกันยาวๆครับไปกันยาวๆขึ้นอีกแล้วมันเป็นเขาที่จะต่อเนื่องกันไปอีกเขาหนึ่งท่านผู้ชมเลยทำให้ถนนมันต้องขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลง เหมือนเราขับขึ้นไปยอดดอยอีกรอบนึงนะเนี่ยเหมือนไหมคนทำถนนก็เก่งเนาะจะขนอุปกรณ์ขึ้นมาทำเสร็จได้ไม่ง่ายตรงนี้เนี่ยโอ้ยนกเขาเยอะจังดู2 ตัวนี่ทั้งพี่มีคนตั้งหน้าตั้งตารอดูน้ำตกอีก1 ที่มันต้องลงไปสิลูกกว่าจะเจอน้ำตกป้ายเลยอ่ะยังไม่เห็นเนี่ยป้ายเลยอ่ะหน่วยจัดการต้นน้ำดอยผาหลวงครับปิดนะปิดแปลงสาธิตป่าไม้ปิดประตูเลยไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าใครอ่ะไม่ให้เข้าลูกทำไมไม่ให้เข้าอ่ะไม่มีคนอยู่มั้งดูสิเมื่อกี้ขึ้นตอนนี้เราลงอีกแล้วนะท่านผู้ชมน้ำตกแม่แหงลูกศรชี้ลงอีกแล้วท่านผู้ชม บอกว่าน้ำตกแม่แหงอยู่ด้านล่างต้องเดินไปแน่เลยครับน้ำตกไม่แห้งวันนี้ทางเข้าอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอีคิวซังเมื่อกี้น่าจะเป็นทางเข้าด้านหลังหรอกเนี่ยทางเข้าน่าอยู่ตรงนี้หน่วยจัดการไม่ใช่ป่าไม้ทางคดเคี้ยวและแคบระวังเป็นพิเศษนี่ไงน้ำตกที่หนึ่งที่พี่บอกที่พ่อบอกเมื่อกี้ไงเห็นไหมนี่น้ำตกซ้ายมือใหญ่ไหมว้าวจอดอีกแล้วท่านผู้ชมนี่น้ำตกอยู่ฝั่งซ้ายมือลองฟังเสียงดูฟังเสียงสิน้ำโคตรแดงโอเคมาจอดดูอีกที่หนึ่งนี่ไปคิวสั่งมาเห็นน้ำตกอีกที่หนึ่งท่านผู้ชมน้ำตกชื่ออะไรไม่รู้แต่น่าเล่นมากเลยเนาะดูสิน้ำเย็นไหมคิวลองไปสัมผัสระวังลื่นสิลูกก็ต้องเดินไปทางที่มันใช่เหยียบบนหินนั่นเย็นไหมน้ำเย็นไหมไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ฮะนิดหน่อยเดี๋ยวนะ มาเหยียบหินก้อนนี้จับมือโอ้ไม่ได้มั้งได้อยู่โอ้ได้อยู่
ว้าว น้ำตกอะไรไม่รู้แต่รู้ว่าสวยจังเลย ดู อยากเล่นน้ำตกด้วย น้ำแรงมากเลยนะ เธอไม่กลัวไหลไปกับน้ำเหรอ ดูสิลมที่มันปลิวออกมาเห็นไหม เห็นลมที่มันปลิวออกมาหาไหม แรงไหม โอ้ เอ้า บรรยากาศโคตรดี ตกใจ ตกใจอะไร โอ้ป่าที่นี่สมบูรณ์มากเลยครับโอ้ยมาแล้วรู้สึกชอบจังเลยอ่ะโคตรดี น้ำเย็นไหมเนี่ยเดี๋ยวลองสัมผัสน้ำหน่อยสิอ๋อโอ้ไหนบอกไม่เย็นไงน้ำเย็นมากเย็นเหมือนบนดอยเราเลยจับดูสิไม่เชื่อเย็นไหมอย่างเงี้ยเล่นไม่ได้เป็นหนาวตายแน่ๆเลยสุดยอดบรรยากาศโคตรดีกับการเดินทางนี่สายแว้น น้ำแรงมากท่านผู้ชมแบบดัวไหลลงท่อเนี่ยอย่าโยนอย่าโยน ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยไม่อยากกลับแล้วใช่ไหมไม่อยากกลับแล้วใช่ไหมอยากเล่นน้ำใช่ไหมอยากเล่นน้ำใช่ไหมโอเคเล่นเลยถอดรองเท้าเลยถอดรองเท้าเลยพ่อไม่ลงด้วยนะพ่อกลัว ยอดบรรยากาศมากครับท่านผู้ชมดูน้ำตกโคตรสวยเลยท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ลงดอยมากันเรื่อยๆแล้วนะครับน่าจะใกล้ถึงบ้านเล็กในป่าใหญ่แล้วนะครับเมื่อกี้ก็แวะน้ำตกกันแบบสนุกสนานเลยคิวซังบอกผมอยากเล่นน้ำแต่เวลาเราไม่เอื้ออำนวยนะครับเวลาเราใกล้จะหมดลงทีแล้วบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกเลยยังไงอย่างนั้นนะครับงั้นเราไปเจอกันทางใกล้ๆทางออกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้ก็จะเลาะลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะแล้วก็เส้นทางก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้เลยนะครับเราไปชมบรรยากาศตรงหมู่บ้านเล็กในป่าใหญ่เลยแล้วกันนะครับโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปที่ลานกลางเต็นท์เรือนประทับเส้นทางเส้นนี้นะครับนี่เราผ่านบ้านเล็กในป่าใหญ่มาแล้วนะเรือนประทับแรมน่าจะอยู่ข้างบนนี่แหละครับจะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปปิดคลิปกันข้างบนเนาะพี่คิวซังเนาะยังไม่ได้ปิดที่ก็ปิดมือนะ ตอนนี้จะเป็นด่านตรวจนะครับถ้าใครจะมากางเต็นท์ก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับโอ้ต้นยังไงต้นซากุระนางพญาเสือโคร่งโอ้ดอยที่ตอนนี้แถวนี้ใบร่วงหมดแล้วได้คิวซังโอ้อันนี้เป็นจุดที่ตากล้องทั้งหลายนิยมมาถ่ายรูปกันช่วงฤดูดอกไม้บานนั่นเองนะครับโอ้นี่ไงครับลานกลางเต็นท์จะอยู่ข้างบนตรงนี้เดี๋ยวไปจอดรถกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับลานจอดรถอยู่ตรงนี้ไปไหนเนี่ยท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงลานกลางเต็นท์บ้านเล็กในป่าใหญ่ของอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกอีกจุดหนึ่งนะครับนี่เต็นท์ที่เราเห็นเรียงรายอยู่ก็คือเต็นท์ที่คอยให้บริการอยู่จุดนี้นะครับอีคิวซังเอาสักหลานไหมเอาไหมดูบรรยากาศนี่อีคิวซังมาฝั่งนี้จุดนี้จะเป็นจุดถ่ายดอกซากุระนะครับหรือว่านางพญาเสือโคร่งที่ค่อนข้างจะสวยมากๆเลยนะครับทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์ที่นี่เยอะมากเลยนะครับดูอีคิวซังโดดขึ้นแท่นแล้วดูว้าวดูวิวข้างล่างนั่นคือวิวโน่นเมื่อกี้เราขับลงไปข้างล่างโน่นอันนั้นเป็นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ลูกโน่นที่เราไปเมื่อกี้โน่นที่เราขับรถวนกันเมื่อกี้เอาลงมาฝั่งนี้ลงมาฝั่งนี้เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมวิวกันอันนี้คือโซนเรือนประทับแรมที่
หลายๆคนมาแล้วชอบมาจุดนี้กันนะครับนี่ก็สั่งไปทางนี้ลูกเดินดีๆวันนี้เราทัวร์รอบดอยเลยนะขึ้นอีกฝั่งแล้วก็ลงอีกฝั่งมาดีๆนะนี่บรรยากาศทางโคตรแบบก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับโอ้โหชอบใจเพิ่งตัดหญ้าได้ใจสนุกสนานใหญ่เลยบรรยากาศที่เราเห็นด้านโน้นก็จะเป็นตัวอำเภอฝางละนะครับก็เราก็ชมบรรยากาศประมาณนี้เนาะเราคงไม่เขาเรียกว่าอะไรนั่นคืออะไรอ่านดูสิหมุดแผนที่โลกหรือเปล่าไหนเป็นตาหรือเปล่าอ๋อมันเป็นหมุดหลักฐานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองหมุดหลักฐาน GPS ลูกถ้าทิศเหนือไปทางนี้อันนี้คือทิศเหนือนี่สอนปักบอกทิศอยู่ตรงนี้นี่เหนือนี่ฮะนี่ลัติจูดลองจูดถ้าเดี๋ยวก็ทิศตะวันออกทิศตะวันตกแล้วก็ข้างหลังเราทิศใต้อันนี้ทิศเหนือลูกอันนี้คืออะไรพิกัดหมุดแผนที่ใช่ครับพิกัดหมุดแผนที่ครับคือตัวอันนี้คือคนตาย ไม่ใช่นี่บรรยากาศก็ดีนะครับขึ้นดอยมานิดเดียวก็สามารถมากางเต็นท์แถวนี้ได้นะสำหรับสายแคมปิ้งที่ไม่อยากไปไกลเนาะเนี่ยลงเวิร์กนี้สามารถกางเต็นท์ได้นะท่านผู้ชมบรรยากาศดีแล้วยิ่งช่วงไหนที่ดอกนางพญาเสือโคร่งตอนนี้ที่นี่ใบร่วงเกือบหมดแล้วนะน่าจะบานเร็วกับดอยอ่างขางก็อาจเป็นไปได้หรือว่าอาจจะบานหลังจากดอยอ่างขางก็เป็นได้เนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็ถือเป็นการพาชมขากลับของ EQ ซังเนาะในการลงดอยผ้าห่มปกกันนะครับไม่รู้ว่าเราจะกลับไปถึงด้านกี่โมงน่าจะเกือบ6 โมงแน่ๆเลย มากันตั้งแต่เช้ากลับเย็นเลยเนาะ EQ ซังเนาะไหนๆก็มาก็เอาให้มันสุดๆไปเลยเนาะอย่างนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมอะไรนะครับ EQ ซังอย่าลืมนะครับกดแชร์สั่งเพื่อนที่สั่งเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ EQ ซังในการออกมาเก็บบรรยากาศดอยอ่างขางดอยผ้าห่มปกแบบนี้ให้เราได้ชมกันต่อไปแบบนี้เรื่อยๆแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายลากันด้วยบรรยากาศวิวสวยๆแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับนี่อลังการงานสร้างเลยครับ